하나, 둘, 셋. 사와디카!ทุกคนสบายดีไหมคะ 점심 맛있게 드셨어요? ทานข้าวยังอร่อยมาแล้วใช่ไหมคะ 와. ดีมาก 와! 저희가 사운드 체크 한다고 다 같이 옷을 맞춰 입고 나왔습니다. 맞습니다. วันนี้ในช่วงชาวเช็คพวกเราใส่เสื้อตัวเดียวกันมาเลยแบบนี้เลยเป็นเสื้อชานะคะ 어때요, 여러분? 멋져요? เป็นไงบ้างครับเท่ไหมคะ 멋지대요. บอกว่าเท่ 거쿤캅! 네, 오늘 날씨가 어때요? วันนี้อากาศข้างนอกเป็นไงบ้างคะ 여러분들의 열기로 더 뜨겁게 공연장을 살펴주세요. 알았죠? แต่ว่าอยากจะให้คอเราร้อนแรงมากกว่าข้างนอกนะคะทุกคน 그럼 첫 번째 곡 한번 사운드 체크 해볼까요? 가시죠! เข้าสู่เพลงแรกสำหรับซาวด์เช็คกันเลยนะคะ I'm a
보고 싶었어요. คิดถึงมาก 앞에 없으니까 좀 이상하다. 이렇게 하고 있어요. เราต้องคุยกันแบบนี้เนาะ 우리가 또 SM 타운 그 방콕을 또 그래도 멀지 않은 시간에 찾아왔죠. 금방 왔어요. ก็ถือว่าผ่านไปไม่นานมากนะครับหลังจากที่พวกเราได้เจอกันใน SM Town ใช่ไหมครับ 근데 여기 임팩트 아레나 오는 거는 몇 년 만인지 아세요, 여러분? แต่ที่นี่ที่ Impact Arena เราไม่ได้เจอกันที่ Impact Arena นานแค่ไหนรู้ไหมครับทุกคน 마지막으로 어떤 게 익스플로레이션이에요. ที่มาล่าสุดของพวกเราก็คือ Exploration 그게 언제죠? กี่ปีแล้วนะครับ 10년 전. 10 ปีที่แล้วนะ 와우. 오랜만이에요. ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย 그러면 익스플로레이션 오신 분 계신가요? มีใครเคยเจอพวกเราในคอน Exploration บ้างไหมคะหลายคนเลยนะ 엑소 공연 오늘 처음 왔다. แล้วคนไหนที่เจอพวกเราวันนี้ครั้งแรกวันแรกเลย 와우. 여러분 오늘 기대 많이 되시죠? ทุกคนวันนี้คาดหวังสูงเลยใช่ไหมคะ 많은 기대를 부탁드리겠습니다. ทุกคนรอดูเต็มที่ได้เลยนะคะ 좋다. ดีมาก 그러면은 바로 가볼까요? 두 번째 곡 가시죠. เข้าสู่เพลงที่สองเลยค่ะ 세상
기대가 됩니다. วันนี้พวกเราก็รอฟังทุกคนในคอนจริงนะคะ 차지도 않았는데 합성 소리가 어마어마하고 คือจะบอกว่า คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเป็นช่วงสาวเชนเนี่ยพวกเราก็เล่นการแลนด์สเคปกัน 투어가 끝날 때까지 한번 고정 코너로 해볼까 하거든요. 너무 좋죠. ผมก็เลยคิดว่าเอาการแลนด์สเคปเนี่ยถือว่าเป็นคอนเนอร์ประจำในช่วงนี้กันนะคะ 그러면 오늘도 한번 해보겠습니다. วันนี้ก็มาเล่นบาลานซ์เกมกันนะ 자, A. 왼쪽이 A예요. 격한 안무 중 바지 터지기. มี A แล้วก็ B ให้เลือกนะคะอันที่ไม่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือ A ระหว่างเต้นท่าหนักๆแล้วก็เกงข้อขา 네. 하이는 아주 자주 겪는 자주 겪는 일이. คือสำหรับใครนี่มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยมาก 좀 바지도 터지고 셔츠도 터지고. ใช่ค่ะเสื้อก็ขาดกางเกงก็ขาดค่ะ B. 감성 발라드 중 콧물 나기. หรือ B ร้องเพลงบัลลาดซึ้งๆแล้วน้ำมูกไหล 한번 골라볼까요? ต้องเลือกนะคะ 싫은 거한테 가면 되는 거죠. คือให้ยืนอันที่ไม่ชอบกว่า 바지 터지는 게 더 싫지. คือกางเกงเป้าขาดมันคือแย่กว่า 바지가 바지 여기 여기 처음부터 끝까지 다 터지는 거야. ตั้งแต่ตรงนี้ถึงปลายเท้าเลยขาดหมดเลย 바지는 그래도 그래서 팬티가 다 보여. แล้วก็คือเห็นกางเกงในด้วยนะ 승우 씨만 보여. จริงเหรอคะกางเกงใน 팬티 보이는 게 나아요. เป็นกางเกงในยังดีกว่านะแต่ถ้าน้ำมูกไหลนะทำนะ 콧물이 이렇게 양쪽에서 흘러가지고 여기까지 턱까지 이렇게 쭉 나와. ไปสองข้างนะมาถึงทางเลยนะ แล้วก็ไหลลงไปอย่างนี้เลยนะ 여기 난 다음에 가운데서 훔쳐져. แล้วก็น้ำมูกไหลสองข้างแล้วก็มาเจอกันที่คางอย่างเงี้ย 저 여기 걷는 거 데뷔동플레 부르는데 저는 망설이 줄. อย่างนี้น้ำมูกไหลอย่างเงี้ยลองคิดดู 저를 여기서부터 해야 될 것 같아. 소문 퍼보이는 거 정도면 이 정도야 발라서. ถือว่าอันนี้แย่กว่าหรือเปล่าลองคิดดู 왜냐면 콧물은 흘리면 คือถ้าน้ำมูกก็ถ้าไหลนะ Baby don't cry. คือใช้แบบนี้ได้นะ 근데 이렇게 딱 할 수 있는 게 아니고 Baby don't cry. คือใช้แบบนั้นไม่ได้ไง Baby don't cry. 자, 오케이. 이렇게 하도록 하겠습니다. 다음 질문. 두 번째. อันต่อไปเข้ามา 태현 ที่สอ 씨가 งค่ะ 읽어주세요. A는 폭우 속에서 눈 못 뜨기. B. 야외 공연 중. 예. อันนี้ถือว่าเราอยู่ในคอนเสิร์ต outdoor นะคะ A ก็คือฝนตกหนักมากจนลืมตาไม่ขึ้นเลย B는 콘텐츠 입에 들어가서 노래 못하기. B คือกระดาษคอนเฟตติเข้าปากร้องเพลงไม่ได้ B는 실제로 많이 있는 일이세요. 맞아요. B มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยมากในคอนเสิร์ตนะครับ 근데 거의 우리가 또 날씨명이죠. 그래서 막 폭우까지 온 적은 없죠. 데뷔동플레 근데 생각해보면 그거 있지 않나? 폭우 속에서 한번 공연하면 너무 재밌잖아. 그쵸? 시원하고 비 오는 날. คือถือว่าพวกเราเป็นแฟรี่อากาศคือพวกเราไม่เคยเจอฝนตก 그래서 outdoor ด้วยนะ 비가 엄청 와가지고 그냥 했었어요. ฝนตกหนักมากเลยแต่ก็เล่นคอนเสิร์ตนะตอนนั้นอะ 아니 근데 A는 우리가 경험 비슷한 거 해봤어요. A อ่ะก็เคยอยู่เนาะ 베이비 동크라이를 옛날에 저희가 물 속에서 춤췄었잖아요. ตอนนี้มีรถไฟค่ะตอนนั้นมีเอฟเฟกต์น้ำไง 민조비. 직캠들을 자세히 보잖아요. ถ้าทุกคนดูแฟนแคมนะคะ 저희가 숨을 잘 못 쉬어요. หายใจไม่ค่อยได้ด้วยนะ 베이비 동크라이도 있고 그거 유리왕. 유리왕. 유리왕 때 우리 이러고 있다 간다. 맞아. 아 예. แล้วก็มีอีกเพลงหนึงที่มีเอฟเฟกต์แบบนั้นด้วย 우리 다 하지 않았나? พวกเราเคยมาหมดแล้วนะ 아, 우리 라이트 세이버도 비 맞으면서 했네. ก็มีฝนเหมือนกันนะตอนนั้นนะเอฟเฟกต์ 그다 젖었잖아, 우리. ตอนนั้นเปียกหมดเลย 아무튼 저는 B로 한번 듣고. เบ เราก็เลยเรียก B เป็นทุกคนนะครับ 자, 세 번째 얘기해 주시죠. อันที่ 3 ครับ A. 다 같이 밥 먹을 때 절대 계산 안 하는 사람. B. 단체 스케줄에서 맨날 늦는 사람. A นะคะกินข้าวพร้อมกันทุกคนแต่คนที่ไม่จ่ายเงินทุกครั้งเลยมีสเกจของวงแต่ว่าช้าทุกครั้งเลย 아 뭐 계산이야 솔직하게. 안 해도 돼. 내가 하면 돼.
그러니까 คือ 하면 จ่ายเงิน 돼. ผมจ่ายเองก็ได้นะ 계산을 하면 돼. 그건 뭐 어쩔 수가 없어. แต่ว่างานของวงก็คือแบบถ้ามาช้าเนาะ 역시 제일 늦는 사람이 한 ใช่ไหม 분이 คะคือหนึ่งคนที่มาช้าที่สุดอะเนาะ 이런 거는 정말 혼나야 돼. คือสเกจของวงแล้วมาช้าคนเนี้ยต้องโดนดุ 단체 스케줄에서 늦는 거는 งานของวงอะนะ 상대방 생각을 안 하는 거야. คือแสดงว่าไม่นึกถึงคนอื่นบ้างเลยอะคนนั้นจะมาสาย 단체 스케줄에서 늦는 거는 งานของวงอะนะ 모두에게 잘못하는 거야. คือเขาผิดกับทุกคนอะที่ทำให้เรา 정말 싫다. ไม่ดีเลยเนาะคนที่มาสายเนาะไม่ชอบเลยเหมือนกัน 그렇죠? ใช่ไหมคะ 네. 아무튼 이렇게 밸런스 게임을 해봤어요. 예. บาลานซ์เกมก็จบลงประมาณนี้นะคะ 좋습니다. 남영 형 마지막으로 저희가 보여드리려고 เพลงสุดท้ายสำหรับซาวเชฟก็คือ Don't Go นะคะ 보여주세요. ไปฟังกันเลยครับ Oh my god! 네, 여러분들 맛있는 거 잘 챙겨 먹고 ทุกคนไปทานข้าวด้วยนะคะ 물 많이 마시고 ทานเยอะๆด้วยนะเจอกันนะคะ 지금까지 엑소였습니다. 안녕.
공연 때 봐요. เจอกันในความจริงนะคะ